คนรวยเหมียววันนี้พ่อไปเที่ยวนะลูกฝากดูแลบ้านด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพ่อมาพรุ่งนี้ เสร็จกู ไปด้วยโอ้ยเสียงอะไรแววๆเลย กำลังหลับฮะนาฬิกาดังนี่วันที่23นี่หว่าเฮ้ยซ้ายไม่มีใครอยู่ใช่ไหมเนี่ย ในที่นอนก็ไม่มีไปไหนวะเนี่ย เจ้านายไม่อยู่ไม่เงเครียดอดอาหาร ทำไงดีวะ ไวเดี๋ยวเจ้าของไม่เห็นรีบเอาเร็วรับนะมึงอ้าว โยนไม่เคยตรงเลยมึงรีบลงมาดิ เฮ้ยนี่มันขโมย รับทีวีด้วย เฮ้ยกับโดนหัวนี่ เฮ้ยต่อไปบ้านหลังนู้นดีกว่าเว้ย เห็นไหมนั่นน่ะโอ้ย ตายหาแล้วแอบดีกว่าเราต้องวางแผนดักจับมันนี่คือปากกาเลเซอร์นี่เอาได้มาพันไว้พันนี้ของมันมาโดนต้นเราก็ต้องกัดมันนะ ประตูไม่มีใครเปิดเดี๋ยวมึงเข้าไปพร้อมกูนะเดี๋ยวกูดูก่อนว่าจะชึบไม่มีใครอยู่ เสร็จพวกกูละนี่ ซ้ายย่างเนาะขวาย่างเนาะขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะ โดนสิโดน อุ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยอดใจไม่ไหวแล้วทำไมมึงชน โดนแล้ว ฮะ เย้โอ้โห 8 หน่วยราบ จิก ปฏิบัติการ